สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่องของ Zener Diode นะครับ Zener Diode เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นพระเอกนะครับมีส่วนสำคัญมากนะครับในเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันสามารถที่จะทำให้เปิดเครื่องได้หรือเปิดไม่ได้ก็มีนะครับถ้ามีการช็อตนะครับหรือเสื่อมสภาพนะครับมันก็จะสามารถนะครับทำให้แรงดันเนี่ยนะครับไม่คงที่นะครับพอแรงดันไม่คงที่เนี่ยอุปกรณ์ก็ไม่สามารถที่จะเปิดการทำงานได้นะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Zener Diode นะครับการต่อใช้งานพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ Zener Diode เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายค่านะครับค่าที่เขากำหนดมาเนี่ยก็คือค่าของแรงดันคลิปนี้ดูให้จบนะครับก็จะมีความรู้เรื่องของ Zener Diode เต็มๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดคุณดูจบเนี่ยรับรองว่าคุณจะเข้าใจนะครับผมนี่นะครับก็คือยกตัวอย่างของ Zener Diode นะครับก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆแล้วก็จะมีมาร์กตัวหนังสือเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นะครับ Zener Diode นะครับจะเป็นเล็กๆนะครับจะวางเป็นตัวเม็ดดำๆเนี่ยอยู่ในวงจรนะครับอยู่ในวงจรเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับคือถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราจะต้องเอาใช้แว่นขยายนะครับมาส่องดูนะครับอย่างไดโอดตัวนี้นะครับค่าก็คือ J1 นะครับ J1 นะ J1 ตัวนี้นะครับค่า J1 นะรหัสก็คือ J1 นะครับเมื่อเรานำไปค้นที่ Data Sheet เนี่ยนะครับค่าไดโอดตัวนี้ก็คือ16โวลต์นะครับ16โวลต์นะเดี๋ยวเรามาร์กไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีไดโอดอีกตัวนึงนะครับชัดแล้วนะครับ2V4 เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมC2V4 เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือค่าไดโอด 2.4 โวลต์นะครับC2V4 เนี่ยนะครับก็คือค่าไดโอด 2.4 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือ C15 นะครับ C15 เนี่ยนะครับก็คือไดโอด15โวลต์นะครับC15 นะครับเท่ากับค่าของเขาก็คือ15โวลต์นะแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาอีกตัวนะครับดูหลายๆตัวจะได้รู้หลายๆค่านะครับอันนี้ก็คือ C6V8 นะครับC6V8 นะตัวนี้นะครับC6V8 นะครับเท่ากับนะครับ6.8 โวลต์นะครับอย่างไดโอดตัวแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไดโอดแบบ SMD นะครับไดโอดแบบ SMD เนี่ยนะครับอย่างตัวเนี้ยค่า16โวลต์เนี่ยมันคืออะไรนะครับตัวเนี้ย C2V4 ค่า 2.4 โวลต์นี่คืออะไรนะครับถ้านำไดโอดตัวนี้นะครับไปวางอยู่ในวงจรนะครับวางอยู่ในวงจรเนี่ยเส้นวงจรแรงดันไฟที่ไดโอดตัวนี้ต่ออยู่เนี่ยจะมีแรงดันไม่เกิน16โวลต์นะครับไม่ว่าแรงดันไฟเนี่ยจะมาเท่าไหร่ก็ตามนะครับมันจะรักษาแรงดันไว้ที่16โวลต์บวกลบ 0.5 โวลต์โดยประมาณนะครับบวกลบ1โวลต์หรือ 0.5 โวลต์โดยประมาณนะครับเป็นค่าประมาณการของเขาด้วยเพราะว่าไดโอดตัวนี้เขาก็จะมีค่าบวกลบนะครับค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดนะครับก็จะประมาณไม่เกิน 0.5 โวลต์นะครับไดโอดเนี่ยเนื่องจากว่าคุณลักษณะเขาเนี่ยคือรักษาแรงดันถูกไหมเขาจะต่อเนี่ยการใช้งานเนี่ยได้2ลักษณะนะครับลักษณะแรกก็คือเอาแรงดันส่วนเกินเนี่ยลงกราวไปเลยนะครับกับอันที่2ก็คือเอาแรงดันส่วนเกินไปประมวลผลผ่าน IC ต่างๆอีกนะครับเพื่อให้รู้ว่าจุดตรงนี้มีแรงดันมาเกินแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับวิธีการต่อการใช้งานนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็จะมีแรงจ่ายนะครับแรงจ่ายบวกลบ12โวลต์แล้วกันนะครับ12โวลต์นะครับ12โวลต์เนี่ยนะครับเราก็จะมานะครับการที่จะต่อใช้งานไดโอดได้นะครับก่อนไดโอดเนี่ยนะครับก่อนไดโอดเนี่ยอย่างน้อยนะครับจะต้องไม่ต่อตรงกับแรงจ่ายนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าแรงจ่ายเนี่ยมันมีกระแสสูงแล้วก็แรงดันเนี่ยสูงมากนะครับก่อนไดโอด1ตัวเนี่ยนะครับในวงจรเนี่ยเขาจะมีตัวต้านทานก่อนอยู่ตัวหนึ่งนะครับเราเรียกว่า R pull up pull down นะครับใครที่ยังไม่ทันเรื่อง R pull up pull down เนี่ยเรื่องคุณสมบัตินะครับก็ไปดูได้ที่ตัวต้านทานดึงขึ้นดึงลงหรือ pull up pull down ที่ผมทำไว้ให้นะครับเพื่อเป็นการแบ่งอาณาเขตก่อนนะครับเพื่อเป็นการแบ่งอาณาเขตไฟนะครับอย่างเช่นถ้าเราเอา Zener Diode มาต่อตรงนี้นะครับไฟมันก็จะหมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดการดึงกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันจะไม่มีงานออกมาไม่มีค่าอะไรก็คือศูนย์เปล่านะครับ
ถ้านำไดโอดเนี่ยไปต่อตรงนี้นะครับซึ่งไดโอดเนี่ยเขาจะนิยมใช้กับการต่อรักษาแรงดันนะครับต่อรักษาแรงดันนะครับก่อนไดโอดก็อาจจะมีสวิตช์ก็ได้หรือสวิตช์อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าโหลดของเรานะครับต้องการใช้แรงดันอยู่ประมาณ 2.4 โวลต์นะครับ 2.4 โวลต์เราก็อาจจะเอาไดโอดค่า 2.4 เนี่ยมาใช้งานก่อนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่างานแต่ละอย่างเนี่ยว่าเราทำอะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับเราจะใช้แรงจ่ายร่วมเพื่อใช้งานได้หลากหลายใช่ไหมตรงนี้นะครับผมก็จะมี R อีกตัวหนึ่งนะครับ R อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการแบ่งอาณาเขตซ้อน2นะครับแล้วก็จะมี Zener Diode นะครับ Zener Diode ต่อนะครับ Zener Diode เนี่ยสัญลักษณ์ของ Zener Diode เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเราตอนออกกำลังกายนะครับขาหนึ่งของ Zener Diode เนี่ยเขาจะต่อลงกราวนะครับประมาณนี้นะครับเราจะเอาแรงดันตรงไหนไปใช้งานครับอันนี้คือกรณีเราจะใช้วงจรได้หลายแรงดันนะครับแต่ถ้าเราจะใช้แรงดันเดียวเนี่ยนะครับเราก็มาต่อตรงนี้ได้เลย Zener Diode นะครับแรงดันเนี่ยตรงนี้ก็จะได้เท่ากับค่า Zener Diode แรงดันส่วนที่เหลือมาเนี่ยผ่าน12โวลต์มาเนี่ยแรงดันส่วนที่เหลือจะไหลลงกราวไปนะครับเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับก็คือเขาจะมีจุดมาร์กก็คือสีดำนะครับแล้วก็สีดำอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือเหมือนกับไดโอดเลยนะครับไดโอดเนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงนะครับZener Diodeเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับหลอดสีดำนะครับก็จะมีหลอดนะครับแล้วก็จะมีขาแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะมีค่า Zener Diode อย่างเช่นC 15เนี่ยอันนี้ก็คือไดโอด15โวลต์นะครับไดโอด15โวลต์นะครับถ้าเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์อยู่ในวงจรเขียนยังไงนะครับก็ลากเส้นตรงมาเลยนะครับลากเส้นตรงมามีขีดแบบนี้นะครับขีดแบบนี้แล้วก็มีหัวแบบนี้นะครับระบายสีดำให้เขาหน่อยเนี่ยนะครับก็คือสัญลักษณ์ Zener Diode นะถ้าเราป้อนแรงดันมาทางนี้นะครับแรงดันตรงนี้ก็จะออกหมดเลยนะครับกระแสเนี่ยการนำกระแสเนี่ยจะนำได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของเขานะซึ่ง Zener Diode เนี่ยจะไม่นิยมนำไปต่อเพื่อนำกระแสเยอะๆนะครับเพราะว่าค่าของ Zener Diode เนี่ยนำกระแสได้ต่ำมากมันก็จะขาดได้ซึ่งการใช้ Zener Diode เนี่ยเราใช้เพื่อเป็นวงจรป้อนกลับนะครับเป็นวงจรที่จะรักษาแรงดันเท่านั้นเองนะครับไม่นิยมนำไปใช้เป็นไดโอดธรรมดานะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็คือไดโอดแบบปกตินะครับซึ่งสามารถนำกระแสได้สูงนะครับแล้วก็มีอัตราการสวิตช์เนี่ยสูงนะครับก็จะทนนะครับแล้วก็จะทนกับการใช้งานนำกระแสได้สูงนะครับตัวนี้นำกระแสได้สูงสุดหลายเลยนะครับตามสเปคเขานะ10 แอมป์ได้10 แอมป์ได้ไหมก็ได้นะครับ10 แอมป์ได้นะครับ5 แอมป์10 แอมป์เนี่ยสบายๆเลยเขาจะมีค่าของเขาอันนี้คือไดโอดปกติแต่ Zener Diode เนี่ยห้ามนำไปต่อเพื่อนำกระแสโดยตรงนะนิยมใช้เพื่อรักษาแรงดันแล้วก็เป็นวงจร protection นะครับไม่นิยมนำมาต่อไบอัสตรงนะครับซึ่งถ้าเราต่อไบอัสตรงเนี่ยตัวนี้จะขาดได้ง่ายๆเลยนะครับนี่สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของ Zener Diode จะเป็นประมาณนี้นะถ้าเราต่อตรงนะครับต่อตรงเนี่ยถ้าเราต่อ15โวลต์อยู่ตรงนี้นะ15โวลต์ก็จะเอามาเลยครับ15โวลต์ต่อตรงนะแต่ถ้าเราต่อแบบกลับเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันแหล่งที่มันถูกป้อนกลับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้15โวลต์นะครับค่าของ Zener Diode ตัวนี้ก็คือ45มัน15โวลต์มันเท่ากันนะครับแรงดันก็จะออกเป็น0โวลต์นะครับ0โวลต์ก็จะไม่ออกมานะครับก็คือตรงนี้ก็ยังได้15โวลต์อยู่แต่ถ้าแรงจ่ายเป็น12โวลต์ล่ะ12โวลต์เนี่ยนะครับแรงจ่ายเป็น12โวลต์มันก็ยังได้12อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถพังทลาย15โวลต์ออกมาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตรงนี้นะครับกลายเป็น16โวลต์นะครับ16โวลต์เนี่ยนะครับคราวนี้แหละนะครับ Zener Diode ตัวนี้จะทำงานแล้วนะครับ Zener Diode นี้จะทำงานยังไงนะครับค่าของตัวนี้มันจะรักษาแรงดันอยู่หน้าไดโอดเนี่ยไว้ที่15โวลต์มันก็เลยต้องพยายามกินตัวนี้มาให้เหลือ15ครับก็คือมันก็จะกินออกมา1โวลต์กินมาทางนี้นะครับ1โวลต์ก็จะไหลมาทางนี้นะครับตรงนี้ก็เลยจะกลายเป็น15โวลต์เหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับหลักการครับซึ่งนี่แหละผมถึงบอกว่าตัวนี้คือพระเอกเลยพระเอกของการที่จะเปิดเครื่องได้หรือเปิดเครื่องไม่ได้เนี่ย Zener Diode เนี่ยสำคัญมากนะครับเรารู้วิธีแล้วนะเรารู้วิธีแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับถ้าผมนำค่า Zener Diode ตรงนี้นะครับเป็นค่าที่เท่าไหร่ครับผมเอา 2.4 โวลต์ก่อนนะผมเอาเป็นค่า C2 V4 นะครับ
C2 V4 เนี่ยก็คือ 2.4 นะครับเมื่อเวลาเรากดสวิตช์ลงนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแรงดัน12โวลต์จะผ่าน R ตัวแรก R ตัวแรกมีค่าเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างให้1,000 โอห์มแล้วกันนะครับ 1,000 โอห์มเนี่ยนะครับแรงดันก็จะผ่านมาหมดเลยครับแรงดันผ่านมาหมดผ่าน R ตัวที่2แรงดันก็ยังผ่านมาหมดอยู่นะแรงดันก็ยังผ่านมาหมดอยู่แต่ทำไมเราถึงต้องเอา R ที่2มาใส่เพราะว่าเราจะรักษาระดับแรงดันเนี่ยหลายช่วงเราจะเลือกแรงดันไปใช้หลายช่วงนะครับเราก็เลยต้องมี R pull up กั้นหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี R pull up กั้นเนี่ยเราต่อตรงมาเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าเราจะใช้วงจรเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะถูกซีเนอร์ไดโอดค่าที่ต่ำที่สุดกินไปก่อนเลยนะครับแรงดันก็จะหายหมดแรงดันตัวต่อไปก็จะไม่ได้งานนะครับก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเวลาเราจะนำไปใช้งานเราจะนำตรงนี้ครับไปใช้งานนะครับใช้งาน 2.4 โวลต์นะครับใช้งาน 2.4 โวลต์นะตรงนี้คราวนี้วงจรที่2ครับวงจรที่2นะครับวงจรที่2ก็จะผ่าน R ตัวแรกเหมือนกันนะครับก็จะผ่านซีเนอร์ไดโอดมานะครับซีเนอร์ไดโอดมาตัวแรกนะครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับมีค่า 6.8 นะผมจะเอามาใส่นะครับ C6V8 นะครับก็คือ 6.8 โวลต์นะอันนี้ 2.4 โวลต์ถ้าเราทำแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีแรงดันออกมาที่ 6.8 โวลต์ตรงเป๊ะเสถียรด้วยนะครับเรานำตรงนี้ไปใช้งานนะครับไปใช้งานหน้าไดโอดเนี่ยก็คือในวงจรจริงๆเนี่ยเขาก็ใช้กันแบบนี้นะครับคราวนี้เราจะมีวงจรอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็จะทำไปอีกนะครับทำไปเรื่อยๆจนเราพอใจนะเราจะใช้ค่าเท่าไหร่ล่ะนะครับซีเนอร์ไดโอดจะเป็นตัวรักษาแรงดันให้เรานะครับกระแสเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัว R ตัวนี้นะครับแล้วก็ R ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น R ตัวแรกเนี่ยก็ควรจะใช้ค่าต่ำๆเพื่อให้กระแสเนี่ยนำมาได้สูงสุดอาจจะเป็นค่า 2.2 โอห์ม4 โอห์มก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราคำนวณว่าเราต้องการให้กระแสที่เมน power rail เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสายเมนเนี่ยนะครับได้เท่าไหร่นะครับคราวนี้ซีเนอร์ไดโอดตัวสุดท้ายเนี่ยผมก็จะใช้ค่าอันนี้มัน 2.4 แล้วเนาะ 6.8 ตัวนี้ผมจะใช้ค่า15โวลต์มั้ง15โวลต์ก็เป็น C15 นะครับได้เท่ากับ15โวลต์นะครับ45โวลต์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ยแรงดันจะออกเท่ากับจะไม่เกินนะครับไม่เกิน15โวลต์นะครับถ้าแรงจ่ายเรามา12ตรงนี้ก็จะปรากฏ12โวลต์ให้เราไปใช้งานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นลักษณะของวงจรการเลือกแรงดันนะครับอย่างเช่นถ้าเรามีตัวปรับแป๊กนะเหมือนกับตัวปรับช่องของโทรทัศน์สมัยก่อนนะครับแป๊กถ้าใครหาได้นะนำไปใช้ตัวนี้เลยนะนำตัวนี้ไปทำเป็นวงจรเนี่ยมันจะเวิร์กมากนะครับมันจะเวิร์กนะครับตัวแป๊กเนี่ยเลือกแรงดันได้เองนะครับสามารถเลือกแรงดันเลือกกระแสได้เองเลยก็คืออิสระมากนะครับข้อควรระวังก็คือซีเนอร์ไดโอดนะครับแต่ก็คือถ้าเกิดเสียมานะครับถ้าเกิดเสียไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าช็อตเนี่ยไฟก็จะลงกาวหมดเลยก็ทำให้แบตหมดง่ายได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานวงจรซีเนอร์ไดโอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าของซีเนอร์ไดโอดที่ปรากฏอยู่บนซีเนอร์ไดโอดเนี่ยเป็นค่าแรงดันที่มันรักษาไว้ได้นะครับแรงดันมันที่มันรักษาอยู่หน้าวาล์วเนี่ยอยู่หน้าไดโอดเนี่ยไว้ได้นะครับอย่างเช่นค่า 6.8 โวลต์นะครับที่มันมาร์กไว้เนี่ยมันก็จะรักษาแรงดันไว้ที่หน้าของซีเนอร์ไดโอดเนี่ยไว้ที่ 6.8 โวลต์ให้เราใช้งานนะครับการต่อใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องมี R pull up pull down ด้วยเพราะว่าเพื่อเป็นการแบ่งอาณาเขตถ้าเราต่อตรงนี้ได้ 2.4 นะครับตรงนี้แรงดันตรงนี้ก็ยังคง12โวลต์อยู่นะครับก็ยังไม่ดาวถึง 2.4 นะครับแรงดันเมน power rail เนี่ยก็จะได้12โวลต์นี่ก็12โวลต์นี่ก็12โวลต์นะครับแรงดันก็จะไม่ตกนะเพราะมีการแบ่งอาณาเขตเรียบร้อยแล้วแบ่งอาณาเขต R เนี่ยก็คือเราเรียกว่า R pull up pull down นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการต่อใช้งานนะครับแล้วก็การจัดวงจรนะครับการจัดวงจรของ Zener Diode ก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองเรามาพูดถึงการวัด Zener Diode เนี่ยนะครับผมอาจจะรวบลัดไปนะครับแน่นอนการวัด Zener Diode นะครับเราจะวัดได้เฉพาะค่าต่ำๆนะครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามิเตอร์เรานะครับมันมีแรงดันที่ปลายมิเตอร์เนี่ยไม่เกิน3โวลต์นะครับไม่เกิน3โวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวัดได้ก็คือค่านี้วัดได้ค่า 2.4 โวลต์นี่วัดได้ค่า 6.8 โวลต์วัดได้ไหมมิเตอร์วัดไม่ได้นะครับวัดไม่ได้เลยเพราะว่าแรงดันไฟของมิเตอร์เราเนี่ยจะแค่3โวลต์เองแต่ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มันมีค่า 6.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะวัดได้เฉพาะกรณีตัวนี้รั่วหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่พูดถึงความมันก็ยังไม่แม่นยำนะครับวิธีการทดสอบซีเนอร์ไดโอดที่ดีที่สุดนะครับก็คือการป้อนไฟเลยป้อนไฟไปทดสอบนะครับจะรู้เลยนะครับคราวนี้เราจะวัดก่อนนะครับเราจะวัดซีเนอร์ไดโอดก่อนนะครับวัดคร่าวๆนะครับจะได้รู้นะครับตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับคราวนี้เราก็นำไดโอดมาวางนะครับสีดำนะครับสีดำวางนะครับสีดำหันไปทางนี้นะถ้าผมเอาปลายมิเตอร์ที่เป็นแดงนะครับแดงก็จะเป็นไฟบวกนะแบบดิจิตอลมัลติมิเตอร์อันนี้ก็คือขั้วลบที่ปลายมิเตอร์เนี่ยจะมีแรงดันอยู่ประมาณ2.5 ถึง 3 โวลต์นะโดยประมาณนะครับแล้วถ้าเราเอาจิ้มตรงนี้นะครับจะเกิดค่าตกคอมขึ้นนะครับค่าตกคอมเนี่ยค่าของซีเนอร์ไดโอดจะอยู่ประมาณ 0.6 นะครับ 0.7 0.8 ได้ไหมได้ 0.4 ได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับสเปคเขานะครับเนี่ยตรงเนี้ยถ้าวัดแบบนี้นะวัดแบบไบอัสตรงเนี่ยค่าที่ได้จะต้องได้ 0.6 หรือ 0.7 ไปวัดกันเลยได้ไหม3 2 1ได้ 0.697 โวลต์หรือ 0.7 นะครับโดยประมาณนะอันนี้ก็คือการวัดไบอัสแบบตรงนะครับวัดแบบตรงมันก็จะเหมือนกับไดโอดนี่แหละแต่ว่ามันนำกระแสได้ต่ำนะครับอย่านำไปต่อเพื่อนำกระแสโดยตรงนะถ้านำไปต่อตรงเนี้ยนะครับเบอร์บล็อกกระแสเนี่ยตัวนี้ไหม้เลยนะไหม้ขาดเลยนะครับไม่มีประโยชน์นะทดลองได้แต่วงจรจริงไม่มีนะเขาจะนำไป protection อย่างเดียวนะครับหรือการรักษาระดับแรงดันเมื่อเราจะไบอัสกลับบ้างนะครับไบอัสกลับเพื่อเช็คว่าเราจะไบอัสกลับยังไงอย่างนี้นะครับไบอัสกลับตรงนี้นะครับไบอัสกลับตรงนี้นะเอาแดงจับที่สีดำนะครับไบอัสกลับเพื่อเช็คอะไรครับเพื่อเช็คว่า15โวลต์เนี่ยมันรั่วหรือเปล่าถ้าเกิดมันรั่วมันก็จะมีค่าโวลต์ขึ้นมาที่มิเตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดรั่วที่ระดับ13โวลต์เนี่ยมันก็วัดไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าปลายมิเตอร์เราเนี่ยมันมีแรงดันออกมาแค่3โวลต์นะโดยประมาณการวัดซีเนอร์ไดโอดค่าสูงเนี่ยมัลติมิเตอร์วัดไม่ได้นะครับจะวัดได้แค่ไบอัสตรงเท่านั้นวัดไบอัสกลับไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับตัวนี้คือค่า15โวลต์ใช่ไหมเราจะวัดไบอัสกลับนะครับไปดูนะครับเกิดอะไรขึ้นมิเตอร์ก็จะไม่โชว์นะครับแต่ถ้ามิเตอร์โชว์มันก็จะบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียแน่นอนถ้ามิเตอร์โชว์นะถ้าอยู่ในวงจรเนี่ยมันจะกินแรงดันหมดเลยนะครับกินแรงดันหนีหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือสันนิษฐานไว้ก่อนอันนี้ดีในสเต็ปแรกนะครับดีในสเต็ปแรกนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีในสเต็ปแรกคราวนี้ 6.8 โวลต์ไม่ต้องนำมาทดลองหรอกนะครับเอา 2.4 โวลต์มาทดลองก่อน 2.4 โวลต์เนี่ยทดลองได้นะครับทดลองไบอัสตรงก่อนทดลองไบอัสตรงนะครับจับปั๊บนะครับไบอัสตรงนะครับทำงานนะครับมีค่าตกข้อม 0.683 โวลต์นะครับโดยประมาณถือว่าถูกต้องนะครับวัดไบอัสกลับบ้างนะครับวัดไบอัสกลับวัดจากดำมานะครับดำแบบนี้นะครับดำวัดไบอัสกลับค่ามัน 2.4 ใช่ไหมตัวนี้แสดงว่าไฟตรงนี้ซึ่งมันอยู่ประมาณ3โวลต์นะครับมันจะต้องทะลุผ่านไดโอดตัวนี้ได้นะครับจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยนะครับ3 2 1ทะลุผ่านได้ 1.5 โวลต์นะครับมีค่าตกคอมนะครับ 1.5 โวลต์นั่นหมายความว่าอะไรซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ทำงานถูกต้องนะครับเพราะว่าค่าของซีเนอร์ไดโอดตัวนี้มันจะรักษาแรงดันอยู่ที่ประมาณ 2.4 นะครับปลายมิเตอร์เราเนี่ยมีค่าแรงดันประมาณ3โวลต์นะครับมันก็เลยสามารถนำกระแสได้กระแสก็จะวิ่งเข้าขั้วลบได้อยู่ที่ 1.5 โวลต์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับจริงไหมเราจะมีตัวต้านทาน pull up pull down ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแบ่งอาณาเขตตรงนี้นะแบ่งอาณาเขตนะครับจากนั้นผมจะปล่อยแรงดันเข้ามานะครับไล่สเต็ปไปนะครับแต่ว่าผมจะปล่อยแรงดันมาที่17โวลต์เลยนะครับเพื่อเราจะทดสอบไดโอดแต่ละค่าได้นะครับpull up pull down กั้นไว้เนี่ยจะทำให้ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยไม่เสียแล้วก็ตัวแรงดันของแรงจ่ายก็จะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับผมเปิดแรงจ่ายมาแล้วนะที่17โวลต์นะครับ
เดี๋ยววัดดูนะครับ17โวลต์ไหมได้17โวลต์นะ17โวลต์ครับจากนั้นผมต่อ R กี่ K ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราวัดดูนะครับ R 1K นะครับ R 1K ใช้ 1K ก็พอนะครับ 1K ต่อจากขั้วบวกมาเลยนะครับเป็น R pull up pull down กฎของตัวต้านทานค่าใดค่าหนึ่งนะครับแรงดันผ่านได้หมดนะ17โวลต์นะครับคราวนี้นะครับตัวซีเนอร์ไดโอดที่เราจะมาทดลองวันนี้นะครับเอา 2.4 โวลต์ก่อนนะครับ 2.4 โวลต์เนี่ยนะครับเราจะทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบด้านดำเนี่ยลงไปนะครับเสียบด้านดำลงไปแต่ตรงนี้มันก็จะยังดูไม่ลดนะครับยังดูไม่ลดเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการต่อใช้งานแบบสมบูรณ์นะครับยังไม่มีการต่อใช้งานแบบสมบูรณ์นะครับโอเคถ้าเกิดเราทำให้มันสมบูรณ์นะครับเราก็ต่อไปแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยเอาไปแตะกับกราวนะครับแรงดันส่วนหน้าเนี่ยนะครับก็จะเหลือแค่ 2.7 โวลต์ตามค่าซีเนอร์ไดโอดนะครับเห็นไหมแต่ว่าอยู่หน้าตัวต้านทานเนี่ยก็ได้17นะครับหลังตัวต้านทานเนี่ยจะดรอปลงเหลือ 2.7 นะครับตรงนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเราเอาไปใช้กับหลอด LED ได้หรือโหลดได้ตามลักษณะต่างๆกันเลยนะครับตามลักษณะต่างๆกันอันนี้ขั้วลบจับเห็นไหมครับเราใช้ซีเนอร์ไดโอดเพื่อเป็นการรักษาแรงดันเนี่ยนะครับแรงดันก็จะต่ำนะครับพอแรงดันต่ำกระแสต่ำนะครับหลอดก็ไม่ขาดนั่นเองนะครับเพราะว่าถูกรักษาแรงดันด้วยซีเนอร์ไดโอดนะครับมาดูชัดๆนะครับนี่เห็นไหมซีเนอร์ไดโอดนะรักษาแรงดันนะครับซีเนอร์ไดโอดรักษาแรงดันนะครับตอนนี้นะครับแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 2.6 โดยประมาณนะครับแรงดันที่ตัวนี้นำไปใช้งานก็ใช้น้อยนะครับแรงดันไม่ตกนะครับเพราะว่ากระแสพอนะครับกระแสที่ผ่าน R มาเนี่ยพอแรงดันก็เลยไม่ตกนะครับคราวนี้เราจะไปวงจรตัวที่2บ้างนะครับเราจะใช้ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยรักษาแรงดันอยู่ที่ 6.8 โวลต์บ้างนะครับในแผงตัวนี้เลยนะครับแผงตัวนี้แหละนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาทดสอบกับซีเนอร์ไดโอด6 โวลต์บ้างนะครับเพื่อที่จะขับมอเตอร์นะครับขับมอเตอร์เลือกแรงดันเนี่ยนะครับเข้ามอเตอร์นะครับจากนั้นเราก็จะต้องมี R pull up เหมือนเดิมนะครับ R pull up นะครับเนื่องจากว่ากระแสมอเตอร์เนี่ยเขากินสูงนะผมจะใช้ค่า200โอห์มนะครับค่า200โอห์มนะผมต่อ pull up มาจุดนี้เลยนะครับต่อ pull up มานะครับจากนั้นผมก็ใส่ค่าซีเนอร์ไดโอด 6.8 โวลต์ไปนะครับแล้วจากนั้นก็จับกราวนะครับจะได้ครบวงจรไปนะครับครบวงจรจากนั้นวัดโวลต์ดูนะครับวัดโวลต์นะครับให้เรียบร้อยนะครับเช็คนะครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้นะครับสามารถรักษาแรงดันไว้ที่ระดับ 6.8 โวลต์จริงหรือเปล่านะครับเช็คครับ3 2 1รักษาแรงดันไว้ได้ที่ 7.1 โวลต์นะครับเป็นค่าแม็กซิมัมก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเขาจะมีค่าแม็กซิมัมด้วยนะโอเคมินิมัมแม็กซิมัมอะไรเงี้ยค่าต่ำสุดค่าสูงสุดโอเครักษาแรงดันไว้ที่ระดับ7โวลต์นะครับแรงดันแรงจ่าย17โวลต์นะครับรักษาแรงดันไว้ได้6โวลต์นะครับ 6.8 หรือ7โวลต์นะครับโดยประมาณจากนั้นนะครับเราจะไปทดสอบกับโหลดที่เป็นพัดลมนะครับพัดลมซึ่งกินกระแสสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับสายสีดำจับกราวนะครับสายสีแดงต่อค่อมไปช่องที่ไดโอดเหลือ6โวลต์นะครับจากนั้นพัดลมก็จะทำงานอยู่ที่ระดับ6โวลต์นะครับกระแสก็จะที่ถูกคำนวณมาแล้วนะครับถูกคำนวณมาก็คือ17โวลต์หาร200โอห์มนะครับกระแสก็จะได้เท่านั้นนะครับกระแสก็จะได้เท่านั้นเนี่ยนะครับก็คืออันนี้ LED นะครับอันนี้พัดลมเห็นไหมครับสามารถเลือกแรงดันได้นะครับซึ่งนะครับตัวต้านทานเนี่ยมันเป็นทนความร้อนต่ำนะครับเป็นค่าต่ำๆนะครับตัวต้านทานเวลาเขานำกระแสเนี่ยเขาก็จะมีความร้อนนะครับมีความร้อนเนี่ยประมาณนี้นะครับสาเหตุที่ยกตัวอย่างนะซีเนอร์ไดโอดรักษาแรงดันนะครับเช็คนะครับเช็คแรงดันอีกทีนะครับแรงดันนะครับตัวแรกรักษาแรงดันไว้ที่ 2.6 ตัวที่2รักษาแรงดันไว้ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้แรงดันดรอปลงมาเหลือ4นะครับเพราะว่ากระแสไม่เพียงพอในการขับพัดลมนะครับแรงดันก็เลยตกก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
เขาจะรักษาแรงดันไว้นะครับในกรณีที่แรงดันเนี่ยต้นเนี่ยมาเกินนะครับมาเกินค่าซีเนอร์ไดโอดสเปคเขาเนี่ยจะรักษาระดับแรงดันไว้ที่ตัวเขาเองนะครับโดยแรงดันส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเขาจะกินลงกราวไปนะครับเขาจะกินลงกราวหรือกินไปไหนก็ช่างนะครับอาจจะกินไปวงจรที่2ก็ได้หรือกินลงกราวไปเลยก็ได้ครับเขาก็จะมีเทคนิคของเขานะครับการใช้ซีเนอร์ไดโอดเพื่อรักษาแรงดันครับมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาง่ายๆในภาคพื้นเบื้องต้นนะครับวงจรง่ายๆที่เราต้องการรักษาระดับไว้นะครับวงจรที่ไม่ได้กินกระแสสูงนะแต่ถ้ากินกระแสสูงเนี่ยจะใช้ซีเนอร์ไดโอดเนี่ยบล็อกแรงดันไว้เนี่ยจะต้องใช้ค่าซีเนอร์ไดโอดที่วัตต์สูงๆนะครับโดยประมาณก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับก็ซีเนอร์ไดโอดนะครับมันจะรักษาแรงดันนะครับส่วนหน้าของมันไว้ตามสเปคของมันนะครับถ้าซีเนอร์ไดโอดนะครับระบุไว้ 2.4 นะครับแรงดันหน้าซีเนอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 2.4 แรงดันส่วนเกินจะไหลลงกาวไปนะครับจะนิยมใช้ R pull up pull down ขั้นเสมอนะครับเพื่อเป็นการแบ่งวงจรกับแรงจ่ายนะครับเหมือนกันเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเราใช้ซีเนอร์ไดโอดมาใช้ค่า 6.8 โวลต์นะครับเมื่อเราต่อ R pull up pull down ไว้นะครับหลัง R pull up pull down เนี่ยเราก็นำไปใช้งานได้เลยแรงดันจะออกที่ 6.8 โวลต์โดยประมาณนะครับแต่กระแสต้องพอนะครับกระแสต้องพอกับโหลดแรงดันถึงจะไม่ตกแรงดันตกมีผลไหมไม่มีนะครับแรงดันเกินมีนะครับแรงดันเกินก็อาจจะทำให้วงจรเสียหายได้นะครับประมาณนั้นนะครับโอเค